เมื่อพูดถึงเรื่องชายและหญิงคู่แรกของโลกเชื่อว่าผู้คนส่วนใหญ่นึกถึงเรื่องของอดัมและอีฟเป็นเรื่องเล่าของศาสนาในกลุ่มศาสนาอับราฮัมซึ่งประกอบไปด้วย3ศาสนาที่ถือกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันตกและมีความเชื่อร่วมกันว่าพระเป็นเจ้ามีหนึ่งเดียวได้แก่ศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามโดยมีเนื้อเรื่องว่าพระเจ้าปั้นอดัมจากดินและวางไว้ในสวนเอเดนทรงกำหนดกฎห้ามกินผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้ถึงความดีและความชั่วและพระเจ้ายังสร้างเอวาหรืออีฟจากซี่โครงของอดัมเพื่อเป็นคู่เคียงซึ่งกันและกันในเวลาต่อมางูได้ล่อลวงเอวาให้กินผลไม้ต้องห้ามและเอวาก็ให้อดัมกินด้วยทำให้อดัมและเอวาได้รับรู้ดีรู้ชั่วเกิดความละอายเกี่ยวกับการเปื่อยกายโดยการไม่เชื่อฟังในพระเจ้าโดยการกินผลไม้แห่งสำนึกในความดีและความชั่วจึงถูกพระเจ้าสาปแช่งว่าเราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากขึ้นมากมายในเมื่อเจ้ามีครรภ์และคลอดลูกถึงกระนั้นเจ้ายังปรารถนาสามีและเขาจะปกครองเจ้าแล้วจึงทรงขับไล่อดัมและเอวาออกจากสวนเอเดนไปนั่นจึงเป็นที่มาของมนุษย์ชายหญิงคู่แรกของโลกและเรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านการสืบต่อทางด้านศาสนารวมทั้งมีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ทำให้ชื่ออดัมและอีฟเป็นที่รู้จักกันทั่วไปแต่ผมเชื่อว่ามีชาวพุทธจำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยทราบเลยว่าพระพุทธเจ้าได้เคยตรัสถึงเรื่องราวและที่มาของการถือกำเนิดของมนุษย์ก่อนที่จะมีเรื่องราวของอดัมและอีฟเสียอีกเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่11พระสุตตันตปิฎกเล่มที่3อักคัญญสูตรว่าด้วยต้นกำเนิดของโลกเรื่องสามเณรชื่อวาเสทะและสามเณรชื่อภาลทวาชะท่านพระอานนท์เป็นผู้เล่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคารมาตาในบุพพารามเขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นสามเณรชื่อวาเสทะและสามเณรชื่อภาลทวาชะทั้งสองได้ชักชวนกันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้เดินจงกรมตามเสด็จพระผู้มีพระภาคซึ่งกำลังทรงจงกรมอยู่พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าวาเสทะและภาลทวาชะเธอทั้งสองมีชาติเป็นพราหมณ์มีตระกูลเป็นพราหมณ์ออกจากตระกูลของพราหมณ์บวชเป็นบรรพชิตพวกพราหมณ์ไม่ด่าไม่บริพาทเธอทั้งสองบ้างหรือข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกพราหมณ์ด่าบริพาทข้าพระองค์ทั้งสองด้วยคำเหยียดหยามอย่างสมใจเต็มรูปแบบไม่ใช่ไม่เต็มรูปแบบก็พวกพราหมณ์ด่าบริพาทเธอทั้งสองด้วยคำเหยียดหยามอย่างสมใจเต็มรูปแบบไม่ใช่ไม่เต็มรูปแบบอย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าวรรณะที่ประเสริฐที่สุดคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นเลววรรณะที่ขาวคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นต่ำพราหมณ์เท่านั้นบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ใช่พราหมณ์ไม่บริสุทธิ์พราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากโอษฐ์ของพระพรหมเกิดจากพระพรหมเป็นผู้ที่พระพรหมสร้างขึ้นเป็นทายาทของพระพรหมเจ้าทั้งสองมาละวรรณะที่ประเสริฐที่สุดเข้าไปอยู่ในวรรณะที่เลวทรามคือสมณะโลนเป็นคนรับใช้เป็นคนวรรณะต่ำเป็นเผ่าของมารเกิดจากพระบาทของพระพรหมเธอทั้งสองมาละวรรณะที่ประเสริฐที่สุดเข้าไปอยู่ในวรรณะที่เลวทรามคือสมณะโลนเป็นคนรับใช้เป็นคนวรรณะต่ำเป็นเผ่าของมารเกิดจากพระบาทของพระพรหมไม่เป็นความดีไม่เป็นการสมควรเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกพราหมณ์ได้พากันด่าบริพาทข้าพระองค์ทั้งสองด้วยถ้อยคำเหยียดหยามอยากสมใจเต็มรูปแบบไม่ใช่ไม่เต็มรูปแบบอย่างนี้วาเสทะภาลทวาชะพวกพราหมณ์ระลึกถึงเรื่องเก่าของตนไม่ได้จึงกล่าวอย่างนี้ว่าวรรณะที่ประเสริฐที่สุดคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นเลววรรณะที่ขาวคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นดำพราหมณ์เท่านั้นบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ใช่พราหมณ์ไม่บริสุทธิ์พราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหมเกิดจากพระพรหมเป็นผู้ที่พระพรหมสร้างขึ้นเป็นทายาทของพระพรหมวาเสทะภาลทวาชะ
ก็ปรากฏชัดอยู่ว่านางพรามณีของพราหมณ์ทั้งหลายมีฤดูบ้างมีคลรรภ์บ้างคลอดอยู่บ้างให้ลูกดื่มนมบ้างก็พราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้เกิดทางช่องคลอดของนางพรามณีทั้งนั้นยังกล่าวอย่างนี้ว่าวรรณะที่ประเสริฐที่สุดคือพราหมณ์เท่านั้นเป็นทายาทของพระพรหมก็พราหมณ์เหล่านั้นกล่าวตู่พรหมและพูดเท็จพวกเขาจะต้องประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมากวาเศรษฐะและภารัตวาชะวรรณะสี่เหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรแม้กษัตริย์บางพระองค์ในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเพ่งเล็งอยากได้ของเขามีจิตพยาบาทเห็นผิดด้วยประการดังกล่าวมานี้ทำเหล่าใดเป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศลมีโทษนับว่ามีโทษไม่ควรประพฤตินับว่าไม่ควรประพฤติไม่สามารถเป็นอริยธรรมนับว่าไม่สามารถเป็นอริยธรรมเป็นธรรมดำมีวิบากดำที่วินยูชนติเตียนธรรมเหล่านั้นปรากฏอย่างชัดเจนในกษัตริย์บางองค์ในโลกนี้แม้พราหมณ์แม้แพทย์แม้สูตรบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเพ่งเล็งอยากได้ของเขามีจิตพยาบาทเห็นผิดด้วยประการดังกล่าวมานี้ว่าเศรษฐะและภารัตวาชะเมื่อวรรณะสี่เหล่านี้รวมกันเป็นบุคคลสองจำพวกคือ 1. พวกที่ดำรงอยู่ในธรรมดำที่วินยูชนติเตียนจำพวกหนึ่ง 2. พวกที่ดำรงอยู่ในธรรมขาวที่วินยูชนสรรเสริญจำพวกหนึ่งในเรื่องนี้พวกพราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าวรรณะที่ประเสริฐที่สุดคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นเลววรรณะที่ขาวคือพราหมณ์เท่านั้นวรรณะอื่นดำพราหมณ์เท่านั้นบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ใช่พราหมณ์ไม่บริสุทธิ์พราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากโอษฐ์ของพระพรหมเกิดจากพระพรหมเป็นผู้ที่พรหมสร้างขึ้นเป็นทายาทของพรหมวินยูชนทั้งหลายย่อมไม่รับรองถ้อยคำของพราหมณ์เหล่านั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าบรรดาวรรณะสี่เหล่านี้ผู้ใดเป็นภิกษุอรหันต์ขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้วสิ้นภวะสังโยชน์แล้วหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบผู้นั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลายในวรรณะสี่เหล่านั้นโดยธรรมเท่านั้นไม่ใช่โดยอธรรมเพราะธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าว่าเศรษฐะและภารัตวาชะเธอทั้งสองมีชาติกำเนิดต่างกันมีชื่อต่างกันมีโคตรต่างกันมีตระกูลต่างกันออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเมื่อมีผู้ถามว่าท่านเป็นพวกไหนพึงตอบเขาว่าเราเป็นพวกพระสมณะสักยบุตรดังนี้เถิดผู้ใดแลมีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคตเกิดแต่รากประดิษฐานมั่นคงที่สมณพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกให้หวั่นไหวไม่ได้ควรจะเรียกผู้นั้นว่าเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเกิดจากพระธรรมอันพระธรรมเนรมิตขึ้นเป็นทายาทของพระธรรมข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะคำว่าธรรมกายก็ดีพรหมกายก็ดีธรรมพูดก็ดีพรหมพูดก็ดีล้วนเป็นชื่อของตถาคตวาเศรษฐะและภารัตวาชะสมัยหนึ่งครั้นเวลาล่วงเลยมาช้านานโลกนี้เสื่อมเมื่อโลกกำลังเสื่อมเหล่าสัตว์ส่วนมากไปเกิดที่พรหมโลกชั้นอภัสระนึกคิดอะไรก็ได้สำเร็จตามปรารถนามีปิติเป็นภักษามีรัศมีซ่านออกจากร่างกายเที่ยวสัญจรไปในอากาศอยู่ในวิมานอันงดงามสถิตอยู่นานแสนนานเหล่าสัตว์ส่วนมากจุติจากพรหมโลกชั้นอภัสระมาเป็นอย่างนี้ในที่นี้หมายถึงมาเกิดเป็นมนุษย์สมัยนั้นทั่วทั้งจักรวาลนี่แหละเป็นน้ำทั้งนั้นมืดมนอนทการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวนักสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปรากฏกลางคืนกลางวันยังไม่ปรากฏเดือนหนึ่งครึ่งเดือนฤดูและปียังไม่ปรากฏหญิงชายก็ยังไม่ปรากฏสัตว์ทั้งหลายปรากฏชื่อแต่เพียงสัตว์เท่านั้นครั้นเวลาล่วงเลยมาช้านาน
เกิดง้วนดินลอยอยู่บนน้ำปรากฏแก่สัตว์เหล่านั้นดุจน้ำนมที่บุคคลเคี่ยวให้แห้งแล้วทำให้เย็นสนิทจับเป็นฝาอยู่ข้างบนง้วนดินนั้นสมบูรณ์ด้วยสีสมบูรณ์ด้วยกลิ่นสมบูรณ์ด้วยรสมีสีเหมือนเนยใสหรือเนยข้นอย่างดีและมีรสอร่อยเหมือนน้ำผึ้งมิ้มซึ่งปราศจากโทษต่อมาสัตว์ผู้หนึ่งมีนิสัยโลภกล่าวว่าท่านผู้เจริญสิ่งนี้จะเป็นเช่นไรแล้วใช้นิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาลิ้มดูจะเห็นได้ว่าในตอนต้นนั้นพระผู้มีพระภาคได้อธิบายไว้แล้วว่าพรหมโลกชั้นอภัสละนั้นนึกคิดอะไรก็สำเร็จได้ตามปรารถนามีปิติเป็นภักษานั่นหมายความว่าพรหมเหล่านี้ไม่ต้องกินอาหารก็อยู่ได้ไม่ว่าจะอยู่ในมนุษย์โลกหรือพรหมโลกก็มีอาการอย่างเดียวกันคุณสมบัติข้อต่อมาของพรหมชั้นอภัสละคือการมีรัศมีซ่านออกจากร่างกายแล้วก็เที่ยวสัญจรไปมาในอากาศนั่นหมายความว่าพรหมเหล่านี้ยังมีร่างกายอยู่แต่ละร่างกายนั้นมีผิวกายที่ละเอียดมากที่สำคัญคือการมีร่างกายเบาไม่หนักและกายที่ละเอียดนี้ทำให้เทวดาหรือมนุษย์ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและการมีรัศมีกายที่สว่างจ้าบ่งบอกถึงบุญบารมีที่สะสมมาโดยเฉพาะบารมี10เรียกได้ว่าชั้นพรหมนี้มีความเข้าใกล้พระนิพพานเป็นอย่างที่สุดพระผู้มีพระภาคใช้คำว่าสัตว์ผู้หนึ่งมีนิสัยโลภทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านเป็นพรหมอยู่ดีๆไม่ต้องกินอาหารอาศัยการเผลอสติปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำทั้งนี้ก็เพราะง้วนดินนั้นสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสีกลิ่นรสชาติเมื่อกิเลสเข้าสิงใจเพียงนิดเดียวก็ลืมฐานะของตนเองว่าอยู่ในฐานะพรหมเมื่อเขาใช้นิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาลิ้มดูอยู่รสง้วนดินได้แผ่ซ่านไปเขาจึงเกิดความอยากในรสแม้สัตว์เหล่าอื่นก็พากันถือแบบอย่างสัตว์นั้นจึงใช้นิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาลิ้มดูเมื่อสัตว์เหล่านั้นใช้นิ้วช้อนง้วนดินขึ้นมาลิ้มดูอยู่รสง้วนดินก็แผ่ซ่านไปและสัตว์เหล่านั้นก็เกิดความอยากในรสขึ้นเช่นเดียวกันสัตว์เหล่านั้นพากันใช้มือปั้นง้วนดินให้เป็นคำๆเพื่อจะบริโภคเมื่อใดสัตว์เหล่านั้นพากันใช้มือปั้นง้วนดินให้เป็นคำๆเพื่อบริโภคเมื่อนั้นรัศมีที่ซ่านออกจากร่างกายของสัตว์เหล่านั้นก็หายไปเมื่อรัศมีที่ซ่านออกจากร่างกายหายไปดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏเมื่อดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปรากฏดาวนักสัตว์ทั้งหลายก็ปรากฏเมื่อดวงดาวนักสัตว์ทั้งหลายปรากฏกลางคืนกลางวันก็ปรากฏเมื่อกลางคืนกลางวันปรากฏเดือนหนึ่งครึ่งเดือนก็ปรากฏเมื่อเดือนหนึ่งครึ่งเดือนปรากฏฤดูและปีก็ปรากฏด้วยเหตุเพียงเท่านี้โลกนี้จึงได้กลับฟื้นขึ้นอีกครั้นต่อมาสัตว์เหล่านั้นเมื่อบริโภคง้วนดินมีง้วนดินนั้นเป็นภักษามีง้วนดินนั้นเป็นอาหารได้ดำรงอยู่นานแสนนานสัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายหยาบขึ้นทั้งผิวพรรณก็ปรากฏแตกต่างกันสัตว์บางพวกมีผิวพรรณงามบางพวกมีผิวพรรณทรามสัตว์เหล่าใดมีผิวพรรณงามสัตว์เหล่านั้นก็ดูหมิ่นสัตว์ที่มีผิวพรรณทรามว่าพวกเรามีผิวพรรณงามกว่าสัตว์เหล่านั้นสัตว์เหล่านั้นมีผิวพรรณทรามกว่าพวกเราเมื่อสัตว์เหล่านั้นเกิดมีมานะถือตัวเพราะการดูหมิ่นเรื่องผิวพรรณเป็นปัจจัยง้วนดินจึงหายไปเมื่อง้วนดินหายไปสัตว์เหล่านั้นจึงประชุมกันคันแล้วต่างก็พากันโหยหาว่ารสเอ๋ยรสเอ๋ยรสอร่อยที่เคยบริโภคหายไปแล้วแม้ทุกวันนี้ก็เหมือนกันพวกมนุษย์ได้ของมีรสดีบางอย่างมักกล่าวอย่างนี้ว่ารสเอ๋ยรสเอ๋ยพวกพราหมณ์พากันนึกได้แต่คำโบราณที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีว่าด้วยต้นกำเนิดของโลกเท่านั้นแต่ไม่รู้เนื้อความแห่งคำนั้นเลยผมให้ความรู้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าโดยปกติเราจะรับรู้แต่เพียงว่ามนุษย์ผู้ใฝ่ธรรมมักจะทำความเพียรเพื่อให้ตนเองมีผิวกายที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปมีรัศมีกายแผ่ซ่านสว่างไสวเป็นลำดับยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงความละเอียดที่สุดความสว่างที่สุดนั่นก็คือพระนิพพานแต่ในการนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ทรงแสดงให้เห็นถึงการไหลย้อนกลับจากการเป็นพรหมชั้นสูงไหลย้อนกลับมาเป็นมนุษย์โดยอาศัยกิเลสคือความโลภเป็นตัวนำสรุปได้ว่าพระพุทธพจน์ตรัสไว้ในอักขัญญสูตรว่าโลกนี้เดิมมีมาแล้วแตกสลายไปกลับมีขึ้นอีกเป็นจำนวนอสงไขยคือนับไม่ได้จึงเกิดเป็นสังวัตกัปคือว่างเปล่าไม่มีโลกเป็นชัชฎากาศนั้นเนิ่นนานมาจึงเป็นวิวัตกัปคือเกิดเป็นโลกซ้ำเดิมอีกว่าสังวัตกัปการนั้นนานเท่าวิวัตกัปการก่อนที่จะเป็นแผ่นดินตรัสว่าเอโกทกีภูตังเป็นสิ่งที่มีน้ำอย่างเดียวเมื่อโลกกำลังเป็นอยู่เนิ่นนานมานั้นมีพวกสัตว์อภัสรากายเอานิ้วจิ้มลิ้มรสงวนดินรสปัทวีเกิดติดใจในรสแล้วสยามประภาแสงประจำตนก็หายไปหมดก็กลายเป็นมนุษย์พันธุ์สืบพันธุ์ลูกหลานเหลนกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องนี้เป็นเรื่องพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นับว่าคนไทยเราโชคดีมากที่มีจารึกกระเบื้องจานบันทึกเรื่องราวเรื่องนี้ไว้โดยละเอียดติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ